สวัสดีครับเดี๋ยวผมจะมาสอนการใช้โปรแกรมสำหรับเก็บเหรียญ E แล้วก็เก็บใบแปรรูปของเกมหมูนะครับขั้นแรกนะครับเราต้องมีโปรแกรม2อันนี้ก่อนนะครับ1นะครับโปรแกรม Pick Hacker นะครับแล้ว2 Mozilla Firefox เลยนะครับที่ผมได้ให้โหลดไปให้ลิงก์ดาวน์โหลดไปแล้วนะครับอันดับแรกนะครับก็คือต้องเปิดโปรแกรม Firefox ก่อนมันต้องใช้งานคู่กันนะครับเปิด Firefox เสร็จเข้า Facebook เข้าเกมหมูก็ว่าไปนะครับมันต้องเข้าเกมหมูก่อนพอเข้าเกมหมูเสร็จแล้วนะครับถึงเปิดรันโปรแกรมนะครับตรงนี้โปรแกรมเอาไว้เดสก์ท็อปนะครับก็ดับเบิลคลิกเพื่อรันโปรแกรมเลยนะครับเนี่ยโปรแกรมก็จะทำงานนะครับถ้าโปรแกรมทำงานปกติมันก็จะเก็บเหรียญนะครับอัตโนมัติเลยอันนี้เริ่มทำงานแล้วเก็บเหรียญอัตโนมัติผมไม่ได้คลิกเมาส์นะครับข้อดีของตัวนี้มันจะช่วยเก็บเหรียญแล้วก็เก็บใบแปรรูปนะครับอันนี้บางครั้งเนี่ยโปรแกรมมันเดี๋ยวได้เดี๋ยวไม่ได้นะครับอันนี้ไม่เสมอไปนะว่าโปรแกรมจะเก็บได้ตลอดเลยอันนี้เหมือนเริ่มไปละค้างไปละไม่เป็นไรเราก็ไปคอกหมูเพื่อนเลยเหมือนเราดูแรกๆครับช่วงแรกๆถ้าโปรแกรมทำงานปกติมันจะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะครับมันจะเริ่มจากอาบน้ำให้หมูเพื่อนตัวให้หมูเพื่อนแล้วก็เก็บเหรียญ E เก็บใบแปรรูปขึ้นอยู่กับเครื่องนะครับบางเครื่องก็ซัพพอร์ตโปรแกรมนี้บางเครื่องก็ไม่ซัพพอร์ตแต่ไม่ต้องตระหนกไปนะครับถ้าเกิดว่ามันยังไม่ซัพพอร์ตหรือไม่ทำงานอัตโนมัติมันแล้วแต่วันเหมือนกันโปรแกรมนี้ที่มันจะใช้งานได้เลื่อนข้อนี้เสร็จมันก็จะไปอีกข้อหนึ่งนะครับสเต็ปมันก็จะเป็นประมาณนี้โอเคครับเรียบร้อยครับ